ดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารับชมของเครื่องบินอันนี้นะครับเครื่องบินอะไรครับเอามาให้ละเอียดนะครับเอามาอธิบายให้ละเอียดหน่อยครับมาใกล้ๆหน่อยครับเครื่องบินแปลงร่างอะไรครับเครื่องบินแปลงร่างที่เอาใหม่มาเที่ยวครับนี่ครับเก็บครับก็มีหัวถอยนะครับไม่เห็นครับก็จะมีหัวด้วยครับก็จะมีดาบด้วยแล้วก็มีส่วนเครื่องบินมาให้ด้วยครับอ๋อถ้าไม่ชัดก็จิ้มครับก็เริ่มแกะเลยครับให้ไอ้แก้มช่วยไหมไม่ครับครับคุณพ่อตอนนี้มาเก็บกำลังรีวิวของเล่นอยู่นะครับดูไหมครับดูไหมครับสดๆเลยนะครับพี่ครับก็แกะเสร็จแล้วครับกันเอามาเก็บถอยหน่อยสิลูกมาเก็บบ่เห็นก็อยู่ที่โรงน้ำถอยไปอีกไม่เห็นลูกก็แกะดำนะครับจ้ะเห็นไหมพ่อเห็นแล้วถ้าเปิดกล้องเขาจะไม่ได้ยินเสียงก้าวก็เลยเอาไว้ดีแล้วครับต่อไปก็จะมาแปลงร่างครับพี่ครับเป็นเครื่องบินแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นเครื่องบินอ่อนๆแบบนี้ครับเห็นจ้ะนี่ครับก็จะแกะโอ้แปลงร่างเลยเหรอครับกินแปลงร่างเป็นไหมวันนี้ครับไปบิ๊กซีมาพ่อกินพิซซ่ามาจ้ะรีวิวของเล่นวันนี้ไปบิ๊กซีมาไปหาซื้อรองเท้าสตั๊ดให้พี่กันเราไม่มีก็เลยกินพิซซ่าจ้าไม่ได้กินไข่ต้มแล้วค่ะเล่นไปไกลกินพิซซ่ามาจ้ะเสร็จแล้วครับพ่อเอาหัวใส่เลยอยู่โรงงานเดี๋ยวจะกลับแล้วเพื่อมันกินตรงนี้บอกให้เดี๋ยวไปมาเดี๋ยวใส่ยังไงล่ะครับหน้ากากเสือไม่ยินเลยนะไม่ยินหรอแน่นมากเลยไม่เป็นไรจ้ะพ่อไม่เป็นไรตามสบายเลยนะใส่ยังไงเลยเหรอครับมันแน่นมากเลยครับมันไม่ค่อยได้ยินเสียงพ่อเจ้าก็ตุ้มตุ้มมาสักตุ้มตุ้มเดี๋ยวก็เห็นโอเคเหมือนกันเลยเหรอครับมันแน่นมากเลยครับจ้าอยากให้พี่แก้มช่วยเนี่ยครับพี่แก้มไปช่วยมาเก็บเร็วใช้กับเสือครับไม่ได้เนี่ยเอามาดูใกล้ๆหน่อยครับมันมีหัวตรงนี้เนี่ยครับอ๋อครับครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยละครับใส่ตรงนี้ครับแก้มไปช่วยน้องเร็วแก้มแก้มสวยไม่เก็บแน่แก้มสวยไม่เก็บแน่ครับคำสวยนะครับสวยเนี่ยครับสวยใส่หน้ากากเสื้อครับกากเสื้อครับโตมาเอามาประกอบใกล้ๆหน่อยครับอาจจะประกอบผิดก็ได้นะครับแล้วค่ะโมเมนต์ข้ามที่มันเห็นตรงเนี้ยอ๋อไหนเอามาประกอบใกล้ๆหน่อยครับอันนี้เป็นรูปภาพของมันนะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีรถเจาะแล้วก็สีรถเจาะคือสีอะไรล่ะครับแล้วก็สีดำครับแล้วก็สีเขียวครับแล้วก็สีเขียวครับเลยครับเอามาประกอบใกล้ๆนะครับแก้มได้เลยรังครับนี่ได้ไหมครับเราจะให้ไอ้กันประกอบแกหมดนาทีแล้วแปลงร่างได้แล้วมาเก็บแปลงร่างได้ครับใส่หน้ากากมาได้เลยครับใส่ดำก็มาได้ครับไอ้กันไปซอยน้องลูกไอ้
การเป็นเซียนไม่จำ น่าสงสารน้องจังเลย ใส่ดาบกับบันไดโอ้ยน่าสงสารน้องจังเลย พี่เราเอาไปตัวไว้ ครับ มานี่ครับเดี๋ยวไปจะซอยประกอบครับ อาจารย์ไปแล้วครับ แล้วก็ได้หัวครับ นี่นะครับ มันจะเป็นหัวอย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็เอาตรงพูดภาษาอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เอาตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นร่องจังซี่นะครับ มาเก็บกันไปเบิ้งไอ้กันนะแม่ เสียบเข้าไป พี่หันดูกัน กันห่างๆหนึ่งก็ได้ลูก เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ มันจะเสียบไม่เข้านะครับ โอ้โห เกมทำไมข้ามแม่ ไม่ได้แล้วกันตรงนี้คำนิดเดียวเอง บออะไรนะครับ นี่ครับ ได้แค่นี้ ครับ ห้ามทำอีกลูก โอเคครับ อุ้ยเป็นจุดของมันเลยครับของมันก็จะเป็นจุดนะครับ เหมือนจะใส่ดาบไม่ได้แล้วครับสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ ยังไม่ต้องใส่หัวก็ได้แล้วครับ ยังไม่ต้องใส่หัวนะครับไม่แม่นี้ก็พอแล้วครับ ครับเป็นโดนแนวทัวร์แบบนี้ครับ ไหนมาเก็บกันไปดังท่านเพิ่นเบิ้งแม่อยู่นี่บ่เห็นเลยลูก นี่ครับเป็นโดนแบบนี้ครับ ว้าว นี่ครับ ต่อไปก็เอานี้ใส่ดังที่ครับ เสร็จแล้วก็เอาล้ออันนี้ออกครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับก็เอามือหุบนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปีกขึ้น เสร็จแล้วก็เอานี้หุบแน่นครับ เสร็จแล้วก็เอานี้ขึ้นครับแบบนี้นะครับ ก็กลายเป็นเครื่องบินเลยครับ ว้าวเจ๋งจังเลย ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ช่องอะไรครับ อากิสตอรี่ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย